เบสชอบในตัวโจ้คะก็น่าจะเป็นเรื่องกินง่ายเลี้ยงง่ายค่ะเพราะตัวเบสเป็นคนชอบกินอยู่แล้วเบสก็รู้สึกว่าโจ้ก็เป็นคนกินง่ายค่ะถามว่าจะกินอะไรก็กินได้ทุกสิ่งเลี้ยงง่ายจนแบบที่บ้านก็รักนะที่บ้านแบบว่าปลื้มว่าแบบให้อะไรก็กินของหมดอายุก็กินปะมันดีไหมมันดีปะถ้าเกิดเขาผอมกว่าเราเมื่อไหร่เราก็จะรู้สึกอยู่ไม่ได้ก็เลยจะต้องยัดให้เขากินแล้วเขาก็กินทุกครั้งเลยวันไหนกินน้อยกว่าไม่ยอมนะครับไม่ยอมต้องยัดถ้ากินข้าวเยอะเนี่ยต้องยัดให้คนให้เจ้ากินเยอะกว่าแล้วกินปะกินแล้วหิวปะล่ะเวลาหิวว่าต้องบอกปะหิวก็ไม่ต้องบอกกินได้อิ่มปะอิ่มอร่อยปะอร่อยมากน้ำหนักก็ขึ้นกันคนละประมาณ10โลพอวันนึงคิดได้ว่าเราอ้วนแล้วเราก็เพลาลงนิดนึงแต่สักพักมันก็ไม่ลงนะน้ำหนักลงนะไม่ลงก็เลยบานอยู่อย่างเงี้ยเบสคือจอมยุ่งครับไปที่บ้านเขาก็ยังงงมากทำไมที่บ้านเขาเรียกว่าไอ้ยุ่งตั้งแต่พ่อพี่เรียกไอ้ยุ่งหมดเลยก็หลังจากที่คบไปสักพักนึงก็เริ่มรู้เขาว่ามันยุ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นไอ้ยุ่งตัวจริงเสียงจริงนะครับก็ยุ่งกับตัวผมค่อนข้างเยอะนะก็ตั้งแต่ชอบเนี่ยบีบผิวถอนผมงอกผมคันเนี่ยชอบมากไม่แค่ในบ้านในรถก็ไม่ให้ก็ไม่ได้ด้วยถ้าเราตอนนี้เราก็แกะสิวแทนนะคะก็บีบสิวกลางๆมาได้เรื่อยยุ่งสุดๆความเป็นจอมยุ่งเขาเนี่ยจริงๆเขาก็มีมุมน่ารักน่ารักนะเราก็ชอบความขี้เล่นติงตองของเขาตองตองของไม่ตองตองแต่เราชอบยุ่งไงความขี้เล่นติงตองก็ดีไหนยิ้มดิทำไมชอบเหรอขอความสามารถพิเศษหน่อยอันละเขาชอบให้เราทำอะไรอย่างหนึ่งหรือปะโชว์ดิคือเขาไม่เคยเห็นคนขยับจมูกได้ไงแล้วเราทำไม่ได้ไงเราก็เลยไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยมันขยับได้จริงเหรอวะโจ้จะเป็นแนวขี้บ่นมากกว่าจะชอบบ่นเราก็เป็นโรคแบบบางทีก็หูซ้ายทะลุหูขวาบ้างเออไปอย่างนั้นนะคะเสร็จแต่เราก็ไม่เคยทำใส่ใจกันมากเลยใส่ใจมากคุยกันก็อย่างเดียวอนั่งแชทอยู่ไม่สนใจเลยหรอกฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไปแล้วเล่าอะไรฟังปรึกษาอะไรไม่ได้ได้ฟังอยู่หูฟังนะหูฟังแต่ตามันลงจอแค่นั้นเองถอยลูกเต๋าอย่างเดียวเลยเบสชอบความขี้งอนของเขาอ่ะเขางอนง่ายมากงอนทุกเรื่องคือแบบเป็นคนเซนซิทีฟอ่อนไหวฉะนั้นเนี่ยเราก็จะชอบหาเรื่องที่ทำให้เขางอนเช่นแบบเรื่องความสูงเพราะว่าเราจะตัวใกล้เคียงกันทั้งความกว้างและความสูงอะค่ะก็เล่นอยากให้สูงขึ้นสักฟุตนึงอ่ะเวลาชอบยืนบันไดเลื่อนไงเราอยู่บันไดเลื่อนเงี้ยเราก็ชอบอยู่ใต้กว่าเขาแล้วเขาจะอยู่อีกขั้นหนึ่งสูงแล้วแบบนี้โอ้ยายเขาสูงเท่านี้จังเพราะว่าจะงอนเลยแล้วเขาบอกเขาจะไปเกิดใหม่แล้วก็ไปสิคงต้องไปเกิดใหม่สีสันที่จริงๆคือชอบแบบว่าวันไหนไม่งอนหรือเราไม่จุกจิกกันมันจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยวันนี้มันยังไม่ผ่านนะอะไรเงี้ยเฮ้ยงั้นเลยก็แต่ก็ไม่ได้งอนกันนานนะครับก็ต้องงอนกันแบบน่ารักน่ารักจริงอ่ะ ใครงอนใครมากกว่าเบสเบสงอนมากกว่าแน่ๆเกือบทุกวันแหละเถอะเฮ้ยโจไม่งอนเยอะหรอกอย่าไปฟังเยอะเป็นคนตรงไปตรงมาครับตรงมากตรงเป็นไม้บรรทัดเลยคิดอะไรพูดอย่างนั้นก็จะมีข้อดีของเขาคือเขาจะเดาง่ายครับอยากได้อะไรก็จัดมาตรงๆไม่ชอบไอ้นี่ชอบไอ้นี่อยากกินไอ้นั่นไม่ต้องมานั่งเดาว่าเขาจะคิดอะไรในใจเจ้าเล่ห์มาอะไรเงี้ยเขาก็เป็นคนตรงๆง่ายๆดีเนาะชอบที่เขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายอะค่ะคือไม่ว่าวันนั้นเราจะอ้วนเราจะผอมหรือบางทีเราไม่แต่งหน้าไปเราชอบถามว่าวันนี้ฉันมาแบบไม่แต่งหน้าเธอโอเคไหมเพราะว่าเบนเห็นต้องแต่งเลยยังไงโจ้ก็ชอบโจ้ชอบให้เบนเป็นอย่างนี้แหละคือเรารู้สึกว่าไม่ว่าจะกี่ปีตั้งแต่ปีแรกที่คบกันจนถึงแบบ8ปีเนี่ยคือเราว่าเขาทุกสิ่งทุกอย่างเขาเคยทำให้เรายังไงเขาก็ยังคงทำให้เราอย่างนั้นเขาตั้งใจจะทำจริงๆแล้วเขาก็จริงใจที่จะทำThank you.
8ปีที่ผ่านมาก็มีเรื่องดีบ้างร้ายบ้างมีอุปสรรคตั้งแต่เบาจนไปถึงหนักเราก็ผ่านมาด้วยกันเนาะแล้วก็คิดว่าเออเขามีความรักที่มีให้เราค่อนข้างมั่นคงแหละแล้วก็จริงใจต่อกันเสมอมานะครับก็ขอบคุณที่รอกันให้ความรักซึ่งกันและกันแล้วก็ดูแลกันจนถึงทุกวันนี้บอกเขานะว่าถ้าต่อจากนี้ไปแบบว่ามันไม่ใช่โจ้เนี่ยคือก็จะไม่มีใครแล้วเพราะว่าเป็นรู้สึกว่าเออโจ้น่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วล่ะที่ผ่านมาปัญหามันค่อนข้างเยอะแล้วก็พูดนะว่าแบบถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้ลงเอยกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เบย์ก็จะไม่มีใครแล้วเบย์บอกลูกค้าว่าเบย์จะไม่มีใครเบย์จะมีโจเป็นคนสุดท้ายเบย์ก็บอกเขาอย่างเงี้ยคือมีปัญหามันเยอะจริงๆจนทำให้เบย์รู้สึกว่าเออมันพอแล้วที่โจนะอะไรเงี้ยเบย์ก็อยากเบย์ก็บอกเขาอย่างเงี้ยทุกครั้งว่าเราจะอยู่กันอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้ลงเอยกันก็ให้เราอยู่ด้วยกันจนแบบก็อยู่กันแบบนี้จนวันใดวันหนึ่งตายจากกันไปเพราะว่าเธอนั้นคือดวงใจของฉันที่ทำให้ทุกวันฉันเดินสู้ต่อต้องล้มแล้วลุกเท่าไรไม่เคยจะท้อไม่เคยหวั่นไหวขอเพียงยังมีเธออยู่ด้วยกันเคยทำเนาะก็อยากจะบอกเบสว่าเออตัวหลักเบสมากนะหนักมากถึงเบสจะขี้งอนงองแงก็รักเบสเสมอมาก็รู้ว่าแป๊บเดี๋ยวเบสก็หายก็นะเรามีทุกวันนี้ก็ก็งอนกันแบบนี้แหละเพราะว่าเธอนั้นคือดวงใจของฉันที่ทำให้ทุกวันฉันเดินสู้ต่อต้องล้มแล้วลุกเท่าไรไม่เคยจะท้อไม่เคยหวั่นไหวขอเพียงมีเธออยู่ด้วยกันขอเพียงยังมีเธอเดินเคียงข้างฉันขอเพียงยังมีเราอยู่ด้วยกันฉันก็สุขใจ